นับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิเซียสหลังจากแชมป์เก่าสายเข้มอย่างคุณเจนจิภรรยาคุณโมโมออกมาข่มขวัญคู่ต่อสู้ด้วยเพลงแรปสนุกจนกรรมการต้องลุกขึ้นเต้นกันเป็นแถววันนี้ถึงคราวของผู้ท้าชิงสายอินเตอร์อย่างคุณนกภรรยาคุณนัทที่จะจัดเพลงญี่ปุ่นซึ้งเพื่อมาดึงคะแนนจากคณะกรรมการเสียงร้องอันหวานซึ้งจะดึงคะแนนจากคณะกรรมการจนผ่านไปเป็นแชมป์ในวันนี้ได้หรือไม่เชิญติดตามได้ในหลงเสียงเธอสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงของผู้หญิงที่มีสามีแล้วเท่านั้นในรายการหลงเสียงเธอสามีภรรยาคู่ไหนร้องชนะ รับทันทีเพลงละ 10,000 บาท และคู่ไหนสามารถยืนหยัดเป็นแชมป์ได้ครบ5 สมัย รับเพิ่มอีก 50,000 บาท รวมเป็น 100,000 บาทเรามากันแล้วนะครับในวันอาทิตย์แบบนี้ครับวันนี้แหละครับเราจะได้รู้ว่าผู้ท้าชิงของเราจะสามารถล้มแชมป์ได้หรือเปล่าใครจะอยู่ใครจะไปไม่รู้แต่ว่าคณะกรรมการยังอยู่ครบค่ะสวัสดีครับยินดีจริงๆเลยค่ะรายการของเราสนุกเพราะคนเหล่านี้จริงๆวันนี้เราก็เลยมีคำถามแบบบันเทิงมาถามค่ะเอาเป็นสมมุติแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องเป็นโรคอะไรสักโรคหนึ่งสักโรคนะฮะต้องเลือกว่าจะต้องเป็นโรคคุณอยากจะเป็นโรคอะไรนะฮะคุณแม่มันมีโรคเยอะแยะมากมายขอแสดงความเสียใจกับตอนนี้แม่กำลังเป็นจริงๆด้วยโรคเป็นอะไรแม่อุ้ยตายละมันชาแม่เป็นโรคเหน็บชาจริงๆแม่เป็นเหน็บชายังไงอะแม่นี่ไงเหน็บชานี่ไงเหน็บชาว่าตอนนี้ใครจะกินชาระวังด้วยเพราะว่าแม่มันเหน็บหลายถุงมากเลยอ่ะวันนี้บอกเลยว่าท้อมากทำไมคะแม่เล่นอะไรไม่เตรียมอะไรเลยกันเลยอ่ะไม่มีการแบ่งปันปกติแม่ต้องมาแบ่งปันกันแล้วรอดแล้วทุกคนครับไม่สบายเลยเป็นโรคอะไรคะลำไส้ไม่ดีเลยฮะเป็นโรคบิดฮะมีขนมเค้กไอ้ขนมเค้กนั้นอร่อยมากพี่ฝนในห้องแต่งตัวกินเค้กป่ะขนมสนใจมุกก่อนครับผมคุณมาไม่น้ำพอดีลองไปทางอื่นดูซิว่าเป็นไงงั้นเดี๋ยวให้เวลาคุณนุ้ยหน่อยแค่นี้เหรอค่ะขอย้อนไปที่พี่ฝนค่ะถ้าจำเป็นจะต้องเป็นจริงๆอันนี้อยากเป็นมานานแล้วค่ะโรคปอดค่ะโรคปอดใช่ค่ะเป็นจุดๆนะฮะปอดเลยฮะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยปอดบวมเลยค่ะอยากจะปอดบวมกว่าเขาบ้างพี่ฝนถ้าเป็นแล้วบอกด้วยนะอยากเป็นมานานแล้วอะโรคเนี้ยหัวโป่งพองอะปอดบวมค่ะเป็นปอดบวมครับใช่ค่ะเป็นไอเดียที่ดีครับนะฮะน้องเข้มครับผมอยากเป็นโรคหัวใจครับเป็นโรคหัวใจทำไมครับหัวใจต้องการใครมานั่งครับอะไรอ่ะคุณคะอะไรอ่ะไปนั่งรวมกับนุ้ยป่ะความจริงไม่อยากเป็นนะคะแต่ว่าถ้าต้องเป็นจริงๆขอเป็นโรคชราแล้วกันค่ะโรคชราล่ะก็ถ้าเป็นโรคอื่นเดี๋ยวเป็นแล้วก็ตายไปค่ะคือเป็นโรคชราคือแก่ตายดีกว่าอย่างน้อยก็ได้อยู่นานอย่างเงี้ยเป็นโรคชราจะได้อยู่นานไม่ต้องมองมาทางนี้ไม่ได้เป็นขอโทษหน้ามันแก่หน้ามันแก่นุ้ยคะนุ้ยแข็งแรงดีฮะไม่ป่วยแข็งแรงทำไมอ่ะนี่ไงทำไมอ่ะโรคประสาทแล้วเนี่ยโรคประสาทใช่ไหมมันจะเป็นต้องเป็นจริงๆอะสมมติ
สมมติค่ะนุ้ยสมมติค่ะ สักโลกหนึ่ง เป็นอีกโรคหนึงฮะเป็นโรคที่ไม่อยากให้ใครมารู้ ไม่อยากให้ใครมายุ่ง โรคอะไรคะ โรคส่วนตัวสูงฮะ ไม่ป่วย คือจริงๆแล้วไอ้ความไม่เป็นโรคเนี่ยนะครับ มันเป็นลาภอันประเสริฐนะฮะ ใช่ ก็หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วก็คนรักของเรานะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆนะครับ ออกกำลังกายกันระวังสิ่งที่ทานกันนะครับผม ค่ะ แล้วก็จำคำที่คุณนุ้ยบอกไว้ กูแข็งแรงพอจิตใจมันแข็งแรงเนี่ยนะครับ พอจิตใจมันแข็งแรงความเครียดไม่มีปุ๊บร่างกายของเราก็แข็งแรงไปด้วยเหมือนกันนะฮะ ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง เหมือนผู้ท้าชิงของเราค่ะ ครับ คนนี้เขาก็แข็งแรงค่ะ มาค่ะคุณนัทมา เชิญครับคุณนัทครับเขาแข็งแรง แข็งแรงเหรอคะ นี่คุณกับแฟนของคุณเป็นนักร้องทั้งคู่ ใช่ครับ อายุห่างกันเยอะไหมคะ อายุห่างกัน 4 ปีครับ ใครอ่อนกว่ากัน ผมอ่อนกว่า อ๋อเหรออ่อนก อู้ ว่า เล่นรุ่นพี่แจมเลยเหมือนกัน ครับผม แจมเลยคราวนี้เห็นบอกว่าทำงานอยู่ที่เดียวกัน ใช่ครับ ร้องเพลงอยู่ที่เดียวกันทั้งคู่เล ใช่ ย ครับ ก็ต้องไปด้วยกันตลอดสิ ตอนแรกยังไม่ได้เป็นแฟนเลยครับ ครับ คือเพิ่งเข้ามากรุงเทพใหม่ๆ แล้วก็โดนที่ร้านจับให้มาร้องคู่กัน ครับ ก็เนี่ยครับ คุณเจนจิเขาเป็นสไตล์อวบภรรยาเราเป็นสไตล์อวบไหม ช ส อบ ไต ผู้หญิง ล์ สไตล์อวบหรือสไตล์ผอม เป็นสไตล์มิสแกรน สไตล์มิดแกร ครับผม น เป็น มิสแกรนด์เลยครับ แบบนั้น นาง เลย งามอย่างนี้เหรอฮะ ครับผมเป็นมิสแกรนของ2ครับ บอกเลยว่าตำแหน่งนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ค่ะ ครับผมความสวยล้วนๆครับ ครับ นี่ มิสแกรนด์นะครับผม ค่ะ นะ เรามีคำถามจากเมียค่ะ คำถามจากเมียนะครับ คิดว่าภรรยาของคุณกลัวนกอะไร ระหว่าง1นก2หัว หรือว่า2นกกระจอกวงเล็บ ไม่ทันกินน้ำ ผมบอกเลยเนี่ย เป็นยังไง พวกเขาสองเนี่ยตัดทิ้งไม่ได้เลย อะไร ทำไมเป็นอย่างนั้นนะเพื่อนเอ้ย ตอนนกกระจอกไม่ทันกินน้ำเนี่ย บอกเลยว่าแฟนกินไปหลายน้ำแล้ว คุณเลือกนก2หัว ครับผมเลือกนก2หัวครับ แน่ใจนะ ไม่ใช่ ครับผม ภรรยาออกมาแล้วบอกนกกระจอกนี่ตายเลยนะ เราออกไป เราอยู่ไม่ได้นะบนโลกใบนี้นะโอ้ยลำบากเลย งั้นขอฟังฉายาภรรยาของเขาหน่อยค่ะ ฉายาของภรรยาผู้ท้าชิง จะป๊อปร็อกหรือโซฟัง ก็น่าฟังทุกยก นกพันอินเตอร์ ภรรยาของคุณนัทที่มีชื่อว่านก จะกลัวนกอะไร เดี๋ยวมาฟังคำตอบจากปากของเธอกัน แต่ตอนนี้เราไปฟังเสียงร้องของคุณนกในเพลงญี่ปุ่น จะซาบซึ้งชวนฝันขนาดไหนไปฟังกันครับ 伸びた影をほどに並べ夕闇の中を君と歩いてる手をつないで意地までもシュッとそばにいれたなら泣けちゃうくらい風が冷たくなって冬の匂いがしたそろそろこの街に君と近づける季節が来る今年最初の雪の花を二人寄り添って眺めているこの時に幸せが溢れ出す甘えとか弱さじゃないただ君を愛してる心からそう思った今年最初の雪の花を二人寄り添
な陽気の花ボタルの胸にそっと思い出を描くよこれからも君とずっと ขาชอบเที่ยว เวลา อ๋ วั อน ถ้างั้นเอาผัวแม่ไปเป็นผัวหนูเอาถามมาเป็นผัวแม่ มันควรจะรู้เรื่องแบบนั้นเนี่ยแม่กำไรแล้วลองนึกดูเป๊กจะได้ผัวเป็นพี่หนุ้ย สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิเซียส สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อาริกาโตโกไซมัส เนี่ยผม ค่ะ สวยไหมสวยไหมชอบแต่งชุดอย่างนี้ไหมอ้าว เป็นหิมะนับล้านเม็ดร่วงลงมา อ่ะทำไมถึงเลือกเพลงนี้ก่อน สวัสดีครับ เพราะว่าชอบในความหมายเพลงค่ะเหมือนกับว่าเราอยู่ในฤดูหนาว แล้วก็เดินจับมือจูงมือกันไปกับคู่รักในท่ามกลางหิมะ ครับ แล้วก็มีความสุขร่วมกัน แล้วก็อยากจะบอกเขาว่าเรารู้สึกแบบนั้นมีความสุขกับเขาแบบนั้นจริง ๆ ว่าเมียด้วย นี่ เจริ น่า ญเจ รัก ริญ เคารพเมียแบบนี้ ทำประจำ ชีวิตจะยืนยาวนะครับทำไมถึงเลือกผู้ชายคนนี้ ทำไมล่ะเพราะว่าจากวันแรกที่เจอกันเขาเป็นในอย่างที่ไม่มีอะไรที่เราชอบเลย เช่นอะไรอะคะ อย่างเช่นอะไรบ้าง ที่หนูไม่ชอบเลย เขาดื่มเหล้าเยอะ ดื่มเบียร์คือเยอะมาก จนเราไม่เคยเจอแบบนี้อะค่ะแล้วก็เขาก็เล่นโซเชียลเยอะไม่ค่อยวางแผนอะไรในชีวิตเหมือนกับว่ามีความสุขสนุกสนานไปวันๆ ที่พูดมาทั้งหมดไม่มีอะไรดีเลยนะฮะ เขาสามารถดื่มเบียร์ได้คนเดียวเป็นลังหนึ่งอย่างเงี้ย โอ้ยแจ่มเลย เดี๋ยวเขาไม่ได้ให้ชื่นชม เฮ้ยข้างหลังเลยดีกว่าเดี๋ยวคุยกันไปก่อนนะเดี๋ยวมาแล้วทำไมตัดสินใจว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้คือใช่แล้ว เขาเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ จากที่ดื่มเป็นลังอะค่ะ ก็คือแทบไม่ดื่มเลย เฮ้ย ใช่ คุณทำได้เลยเหรอคุณนัท หลังจากเล่นโซเชียลหนัก เล่นโซเชียลคือโทรศัพท์เขาเราแตะไม่ได้เลย จนพอวันหนึ่งเขามาบอกเราเอง ว่ารหัสโทรศัพท์คืออะไรบ้าง แล้วก็ให้เราเปิดดูได้ตลอดเวลา ไม่มีความลับอีกต่อไป ไม่มีเลยค่ะ จริงๆ ง่าย ๆ ครับ ถ้าเราเลือกจะรักใครสักคน แล้วเราอยากให้มันเดินไปต่อได้อะเราต้องยอมที่จะปรับเปลี่ยนอะไรเพื่อที่ชีวิตคู่มันจะได้เดินไปต่อได้ นี่ได้ความรู้จริง ๆ นะตรงนี้ แล้วส่วนเรื่องเลิกเหล้าเนี่ย ถ้าเมียเอาตังค์ไปเก็บทั้งหมดเนี่ย เราก็จะไม่มีตังค์ซื้อเหล้าครับผมเอาละ กว่าจะผ่านช่วงปรับตัวมาได้มันยากไหม ยากไหม ยากถือว่ายากมากค่ะ เคยเลิกกันครั้งหนึ่ง ค่ะ เลิกแบบว่าไล่เขาออกจากบ้านเลย เก็บของ เลิกกันนานด้วยครับ เลิกกันประมาณ 2 อา สอ ทิ ง ตย์ ปี 2 อาทิตย์อ๋อเลิกกันแค่ 2 อาทิตย์ แล้วทำไมถึงแบบตัดสินใจกลับมาอีกอะคะ ก็พอเขาเก็บของออกจากบ้านไปไม่ถึงชั่วโมงก็มาง้อ แต่เก็บหมดเลยนะ เก็บหมดเลยซึ่งมันไม่ใช่น้อยมัน แล้วไงต่อเราโทรง้อ ก็โทรง้อเรารู้สึกว่าเฮ้ยคิดถึง ครับ ก็เลยโทรกลับมา ใจมันแกว่งใช่ไหม ใจ คะ มันแกว่ง ค่ะ คำถามจากเมียตะกี้ที่ ค่ะ ถามกันว่านกระหว่างนกอะไรนกนกสองหัว นก 2 หัว กับนกกระจอกไม่ทันกินน้ คุณกลัวอันไหนมากที่สุดครับ กลัวนกสองหัวค่ะ นก 2 หัวมาชัดเจนมากๆนะครับตรงใจกันจริงๆ รู้จักกันจริง ค่ะ นี่เคยไปเที่ยวที่ไหนด้วยกันบ้างครับ ไป โอ้เยอะ ต่างประเทศไหม เยอะเลย นกเป็นคนชอบท่องเที่ยวค่ะ ค่ะ แฟนชอบเที่ยวแต่ผมชอบอยู่บ้าน เขาไม่ชอบเลย อ๋อ เอาอะไรอย่างงี้เรื่อง คุณแม่ นี้ ชอบเที่ยวไหม ทะเลาะ อ กั ยาน กไปแต่ผัวชอบอยู่บ้านอย่างเขานั่นแหละ เป๊กชอบอยู่บ้านถาชอบเที่ยว เวลาวัน อ๋อ หยุด ถ้างั้นเอาผัวแม่ไปเป็นผัวหนูเอาถามมาเป็นผัวแม่ มันควรจะรู้เรื่องแบบนั้นเนี่ยแม่กำไรวินทั้งคู่ แล้วลองนึกดูเป๊กจะได้ผัวเป็นพี่หนุ้ยลูกชอบเที่ยว ใช่ค่ะ แล้ว ชอบอยู่บ้าน นัทชอบอยู่บ้าน ใช่ค่ะ แล้วทำยังไงอ่ะ แต่ก็การได้ออกไปเที่ยวออกไปเปลี่ยนสถานที่ คือเราได้เห็นแฟนเรามีความสุขด้วย
2เราเองก็ได้เปิดหูเปิดตาเหมือนกัน เราก็มีความสุขไปด้วยเพราะเห็นเขามีความสุข เอาอย่างนี้ ที่ไหนที่ประทับใจสุด ที่ไหนที่คุณนกชอบไป จริงๆก็ชอบไปหลายที่แต่เขาเป็นคนชอบทะเล เพราะว่าชีวิตเขาอยู่กรุงเทพมาตั้งแต่เกิดเลย แต่ผมอะเป็นคนที่เฉยๆกับทะเล เพราะว่าเป็นคนจังหวัดชลบุรีมันเห็นทะเลมาตั้งแต่เกิด อ๋อ ก็เลยได้กลับบ้านเกิดตลอดเลย ครับผม อ่ะมาที่ โอ้นี่คู่นี้เป็นยังไงบ้างครับ น่ารักมากแล้วก็ต้องบอกว่าคนเรามาเจอกันนะคะมันจะเป็นเขาเรียกว่า destiny เพราะฉะนั้นคุณคือ destiny ของกันและกันแล้ว อยากให้แบบรักษาอย่างนี้ไปนานๆนะคะ คณะกรรมการได้เวลาคอมเมนต์ค่ะ เริ่มที่พี่ฝนค่ะ ค่ะ เราก็ไม่รู้จักนะภาษาญี่ปุ่นมันอะไรยังไง แต่ว่าเราแค่เราฟังแล้วเราแบบละมุนละไมไปตามเขาอะแล้วน้ำเสียงเขาน่ารัก เหมาะกับที่จะร้องเพลงญี่ปุ่นนะคะ เสียงเขาน่ารักมาก แสดงว่าเขาสื่อสารอารมณ์ออกมาได้ดี จริงๆแล้วเพลงดีครับลึกซึ้งผมนี่เหมือนตกอยู่ในภวังค์ของญี่ปุ่นไปเลย ชอบไหมปกติชอบญี่ปุ่นไหมฮะ ผมเคยฟังเพลงญี่ปุ่นครับ มันจะเป็นเพลงคู่ผู้ชายมีจริงๆ ผู้ชายมันจะร้องว่าฮันเยสกา แม่อยากไปอยู่บ้านจังเลย ครับดีครับดีมากเลย โอเค อันนี้ ดีค่ะ หนูฟังไม่ออกเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าพี่เขาร้องแล้วเหมือนสื่ออารมณ์ทางสีหน้าแล้วก็น้ำเสียง น่าจะเป็นเพลงที่แบบมีความสุข แล้วก็ร้องไปด้วยกริยาที่มีความสุขแล้วก็ใบหน้าที่ยิ้มแย้มก็ฟังมาแล้วโอเคมากค่ะดีมาก ฟังเขาร้องเพลงเนี่ยบรรยากาศเหมือนแบบอยู่ญี่ปุ่นเลยอ่ะเหมือนนั่งอยู่ที่ญี่ปุ่นเลย แต่พอดูหันไปซ้ายหันขวาเจอหลายคนปุ๊บไม่ใช่ญี่ปุ่นฮะ อะไรอะเนี่ย แค่ไทยญี่ปุ่นดินแดงเท่านั้นเองเหมือนมาเชียร์กีฬาอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะฮะเพลงญี่ปุ่นแบบนี้คือมันน่าจะเป็นเพลงที่แบบให้ความโศกเศร้า แต่พอเราฟังปั๊บความหมายคือแบบมันไม่ใช่ไงความหมายเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเขาตีความออกมาถูก เขาถ่ายทอดออกมาได้ใช่ชัดเจนมาก บอกเลยว่าดีฮะดี แม่จ๋า เอางี้นะ ฟังดูแล้วปัญหาเนี่ยมันไม่ต่างกับคู่แม่เลยนะ ปัญหาเหมือนกันเลย เพราะต่างคู่อะจะอะไรก็ตามอ่ะพี่ว่าอย่างน้อยมันต้องคนละครึ่ง นกก็ไม่ใช่ว่าจะต้องให้เป็นผู้ชายมายอมทุกอย่าง พี่ก็เคยแตกหักมาแล้วเหมือนกันก็เพราะไอ้เรื่องแบบนี้แหละ แต่วันหนึ่งพี่ยอมจูนตัวเองลงมานิดนึงเพื่อเขาและพอเขาเห็นว่าเรายอมลงมาเขาก็ยอมที่จะลงมาเหมือนกันอะไรเงี้ยพี่เลยบอกว่ามันต้องแชร์กันเนาะลูกนาค่ะ และผู้ชนะก็คือ ผู้แชมป์จะอยู่คู่ใหม่จะล้มแชมป์หรือเปล่านะครับ เชิญผู้แชมป์มากลางเวทีเชิญครับมาแล้วครับทั้งคู่นะฮะคณะกรรมการก็คงจะหนักใจนะครับก็คงจะรักทั้งคู่อยู่แล้ว ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรคณะกรรมการทุกท่านลงคะแนน หลังจากที่ได้ยินผู้ท้าชิงแล้วนะคะก็เสียงเขาละมุนนีมากนะคะ แต่ของหนูเนี่ยไม่ใช่แค่ร้องอย่างเดียวนะคะ มีลีลามาสู้ด้วยแน่นอนค่ะ ถึงมืดก็รักนะจะดำยังไงก็รักนะ หน้าตาเป็นตัวกำหนดเทวราเขียนบทยังไงกันคะ ชื่อเพลงว่ายูกิโนฮานะนะคะเป็นเพลงภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าชอบความหมายเพลงแล้วก็ชอบในเมโลดี้ของเพลงมีความไพเราะดีค่ะ 幸せが溢れ出す甘え度が弱さじゃないただ君とずっとได้คะแนนจากคณะกรรมการมาแล้วนะครับ และประกาศณบัดนี้นะครับ ชนะกันไป 4-1 อ้าว กินขาดครับ และผู้ชนะก็คือ คุณเจนจิคุณโมโม รักษาแชมป์ไว้ได้ค่ะ เป็นแชมป์2 สมัย ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ 20,000 บาท ยินดีด้วยนะครับผม และขอขอบคุณคณะกรรมการของเราทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับผมมากันอีกนะครับ และส่งภรรยาของท่านมาแข่งขันร้องเพลงในรายการหลงเสียงเธอง่ายๆ ดังนี้ครับ สมัครกันมาเยอะๆค่ะ พิมพ์ภาษาไทยค่ะ เจอเลยค่ะที่ Facebook Fanpage นะคะ หลงเสียงเธอจากเธอจ๋า
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ 17 นาฬิกาตรงทางช่อง 7 HD แห่งนี้ และก่อนจากกันครับ มองหน้าเห็นอะไร ไม่ใช่เห็นรอยตีนกา มองหน้าเห็นอะไร เห็นคนที่ใช่หรือเห็นคนที่ชอบ ไอ้ยาขอเตือนเลยนะครับ ผมว่างานเลี้ยงเนี่ยต้องมีวันเลิกลา เมียบ่นหูชาเนี่ยไม่มีวันเลิกเร็วสวัสดี No matter fight someone like you ช่วงตอนที่มันเป็นเสียงหลบเสียงสูงอันนี้จะควบคุมยากหน่อย มันมีแค่ตรงนั้นเอง Never mind, I can find someone like you พี่ไม่ต้องหลบแบบนี้ อะไรฮะ หลบเข้าไปข้างหลัง โอ้ยรำคาญก็บอกกันเด้อสิบอเสอไปทักอายอีก 1,673 ส่วน 684 คูณรูท2 ส่วน 3 ยกกำลัง6อ่ะพี่จะตอบไหมอะ พี่จะตอบไปว่า ว่า 100 คูณ 100 100 คูณ 100